สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกเจ้าตัวนี้นะครับหูฟัง Samsung Galaxy Buds Core โดยในคลิปนี้คุณจะได้รู้ทุกอย่างทั้งดีไซน์คุณภาพเสียงการใช้งานของไมค์ระบบตัดเสียง ANC และที่สำคัญที่สุดจะมาสรุปไปเลยว่าคุณเหมาะกับรุ่นนี้หรือเปล่าเริ่มแรกเลยผมอยากจะให้เพื่อนๆดูที่ขนาดของทั้งสองตัวจะเห็นได้ว่าตัว Samsung Galaxy Buds Core เทียบกับตัว Soundpeace T3 มันจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะครับทั้งด้านข้างและจากด้านบนนะครับแต่ก็ต่างกันไม่มากนะครับข้อสังเกตต่อไปคือตัว Soundpeace มันจะเป็นหูฟังที่มีก้านนะครับจะเป็นก้านไมค์ออกมาในขณะที่ตัวบัดคอนะครับมันจะไม่ได้มีก้านนะครับมันก็จะมีข้อแตกต่างในการใช้งานนะครับของตัว Samsung เพื่อนๆก็จะสามารถใส่นอนได้สะดวกสบายกว่าเพราะว่ามันไม่มีก้านมาทิ่มแทงใบหน้านะครับแต่ก็ใช่ว่าตัว Samsung มันจะใส่ได้สบายแบบ 100% นะครับด้วยความนูนของมันเล็กน้อยจากตัว Earbud มันก็ยังมีความเจ็บหูอยู่เล็กน้อยถ้าเพื่อนๆกดทับเวลานอนนานๆนะครับแต่ว่า Soundpeace มันจะสะดวกสบายมากกว่าเวลาที่เพื่อนๆหยิบหูฟังด้วยมือซ้ายเพื่อไปใส่ที่หูฟังขวามันจะทำให้เพื่อนๆหยิบจับไปที่ฝั่งตรงข้ามได้ง่ายๆแตกต่างกับตัว Earbud ที่ไม่มีก้านนะครับเวลาเพื่อนจะไปใส่ด้านตรงข้ามมันจะค่อนข้างหยิบจับลำบากเมื่อเทียบกับตัวที่มีก้านของ Soundpeace นะครับอีกอย่างหนึ่งหลังจากผมเปลี่ยนมาใช้ Samsung Galaxy C Fold 7 นะครับทำให้ผมอยากหันมาใช้หูฟังยี่ห้อ Samsung เหมือนกันนะครับเพื่อประโยชน์ในฟังก์ชันต่างๆของตัว Ecosystem ของ Samsung นะครับโดยเดี๋ยวผมจะมาบอกว่าทำไมใช้ Samsung เหมือนกันแล้วมันดียังไงบ้างนะครับข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับคือเจ้าตัว Soundpeace T3 มันออกมาก่อนตัว Samsung Galaxy Buds Core นานมากเทคโนโลยีบางอย่างมันก็อาจจะด้อยกว่าอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับโดยระยะเวลาของเจ้าตัว Soundpeace T3 นะครับเวลาผมเปิดโหมด ANC แล้วฟังนะครับมันจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับอันนี้ยังไม่รวมกับตัวกล่องชาร์จนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Samsung Galaxy Buds Core นะครับเขาเคลมว่ามันจะอยู่ได้ที่7ชั่วโมงนะครับในกรณีที่เราเปิด ANC และรวมกับกล่องก็จะเป็น20ชั่วโมงแต่ถ้าเราไม่เปิด ANC นะครับเขาเคลมว่ามันจะอยู่ได้ถึง11ชั่วโมงเลยรวมกับกล่องจะเป็น35ชั่วโมงนะครับซึ่งก็ถือว่านานกว่าเจ้า Soundpeace T3 ตัวเก่าของผมมากๆนะครับหลักๆนั่นคือสาเหตุว่าทำไมผมถึงอยากได้ Samsung Galaxy Buds Core ตัวใหม่นี้นะครับด้านของการดีไซน์นะครับจะเห็นว่า2ตัวจะดีไซน์คล้ายๆกันนะครับจะเป็นทรงเหลี่ยมๆมนๆนะครับแตกต่างกันที่ finishing นะครับตัวนี้มันจะออกแนวด้านๆนะครับส่วนตัว Samsung มันจะออกเงาๆนะครับทำให้มีรอยนิ้วมือติดอยู่ได้ง่ายกว่าแต่ว่าด้านในของทั้ง2ตัวมันจะตัดด้วยสีเทาเหมือนกันแล้วก็จะมีความด้านเหมือนกันนะครับรวมไปถึงตัวหูฟังเองนะครับตัว Soundpeace T3 มันก็จะด้านๆกว่าเปรียบเทียบกับตัว Samsung มันจะเงาๆกว่านะครับด้านคุณภาพเสียงนะครับสำหรับผมนะครับทั้ง2ตัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันสามารถฟังเพลงและดูหนังได้อย่างมีอรรถรสนะครับความคุ้มค่าผมต้องบอกเลยนะครับว่าทั้ง2ตัวทำมาในลักษณะเดียวกันโดยที่ทางแบรนด์พยายามทำให้ราคาต่ำแต่ก็ยังคงคุณภาพไว้ทั้งคู่นะครับถ้าพูดถึง ANC ผมจะค่อนข้างประทับใจตัว Soundpeace T3 มากๆมันตัดเสียงได้เงียบกริบส่วนตัว Samsung ที่ผมได้มาใหม่เปรียบเทียบกันแล้วก็ต่างกันไม่มากนะครับถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยในด้านโหมด ANC โดยรวมแล้ว Soundpeace T3 ไม่ได้แย่เลยนะครับแต่ด้วยความที่ผมต้องการ Ecosystem ของตัว Samsung และฟังก์ชันบางอย่างที่ตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าจำเป็นแต่พอได้ใช้ชีวิตผมก็สะดวกสบายมากขึ้นครับต่อไปเราจะมาพูดถึงคุณสมบัติของ Samsung Galaxy Buds Core ที่ผมได้มานะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับว่า Ecosystem ของ Samsung ดีแค่ไหนเริ่มจากการเชื่อมต่อเลยนะครับจะเห็นได้ว่าเวลาที่เราเปิดหูฟังรูปหูฟังที่เรากำลังเชื่อมต่อก็จะเปิดขึ้นมาทันทีด้วยความที่เป็น Ecosystem ของ Samsung เราก็สามารถติดวิดเจ็ตหูฟังไว้ที่หน้าจอของมือถือได้เลยโดยตัวนี้เขาจะบอกเปอร์เซ็นต์ของหูฟังทั้ง2ข้างแถมเรายังสามารถกด ANC Mode Noise Cancellation Mode และโหมดปกติได้จากหน้าจอตรงนี้เลยเมื่อเรากดเข้าไปจะมีแอปหูฟังเด้งขึ้นมาตัวนี้จะบอกทั้งแบตเตอรี่ของหูฟังและแบตเตอรี่ของเคสโดยหูฟังที่ผมมีเป็นสีดำถ้าเพื่อนๆมีสีขาวมันก็จะขึ้นสีขาวที่ตรงนี้โดยเวลาเข้ามาในหน้าจอใหญ่เพื่อนๆก็จะเห็นทั้ง3โหมดไม่ว่าจะเป็น ANC Ambient Mode หรือว่าปิดทั้ง2โหมดก็สามารถทำได้อย่างง่ายดายในแอปนี้สามารถปรับ Sound Quality ได้มาที่ Equalizer แต่ตัวนี้เราจะปรับโดยตรงไม่ได้แต่เลือกประเภทได้6แบบโดยที่ในแต่ละแอปเราก็สามารถเลือกเสียงให้แตกต่างกันไปได้
ผมขอพูดถึงฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ผมชอบเกี่ยวกับหูฟังตัวนี้นะครับในแต่ละครั้งที่เราใส่หูฟังแต่ละข้างมันจะมีเสียงที่หูฟังนะครับเป็นสัญญาณว่าหูฟังอยู่ในหูเราแล้วเวลาที่เราถอดในกรณีที่เราถอดข้างเดียวสิ่งที่เราฟังมันจะเล่นต่อไปแต่ในกรณีที่เราถอดทั้งสองข้างหรือว่าใส่หูฟังอยู่ข้างเดียวแล้วถอดข้างนั้นออกสิ่งที่เราเล่นอยู่ก็จะหยุดชั่วคราวนะครับแตกต่างจากตัว Soundpeace T3 รุ่นเก่าของผมนะครับจะไม่ได้มีฟังก์ชันถอดออกจากหูแล้วเพลงหยุดเล่นเองนะครับแทนที่ผมสังเกตมาผมเห็นว่าใน AirPods รุ่นเก่าๆเวลาคุณถอดหูฟังออกแค่ข้างเดียวสิ่งที่เล่นอยู่ก็จะหยุดชั่วคราวต่างกับตัวนี้ที่ต้องถอดทั้งสองข้างไม่แน่ใจว่า AirPods ตัวใหม่ๆเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่าแต่นี้ก็เป็นข้อดีของ Samsung บัดคอมากๆโดยปกติหูฟังบลูทูธมันจะกดเล่นเพลงและหยุดเพลงได้ที่หูฟังนะครับแต่ตัวนี้เวลาที่คุณถอดออกมาจากหูมันจะกดตรงนี้ไม่ได้นะครับในกรณีนี้ก็เป็นการป้องกันให้คุณไม่เผลอไปแตะมันเวลาที่คุณเอาออกจากหูนะครับผมก็มองว่าเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆที่ดีอย่างหนึ่งของตัวนี้นะครับโดยหูฟังตัวนี้มันจะมีจุกให้เปลี่ยนได้หลายไซส์นะครับถ้าให้ผมแนะนำวิธีเลือกไซส์ที่ถูกต้องนะครับให้เพื่อนๆลองใส่ขณะกินข้าวนะครับมันจะมีจังหวะที่เราเคี้ยวข้าวอ้าปากหรือว่ายิ้มนะครับจังหวะนั้นมันจะทำให้หูฟังหลวมได้ก็แนะนำให้เพื่อนใส่จุกที่ใหญ่ขึ้นเพื่อทำให้มันพอดีกับรูหูของเพื่อนนะครับโดยในแอปยังมีโหมด Accessibility Mode นะครับก็คือสามารถเลือกให้หูฟังข้างซ้ายข้างขวาไม่เท่ากันได้ในคนที่ต้องการนะครับนอกจากนี้ตัวหูฟัง Samsung ยังสามารถใช้ฟังก์ชัน Find My Earbud ได้อีกด้วยและเรายังสามารถกดให้หูฟังส่งเสียงดังในกรณีที่เรากำลังค้นหาหูฟังได้อีกด้วยเดี๋ยวเราจะมาลองกดปุ่มนี้ว่าหูฟังมันดังแค่ไหนตอนที่มันไม่ได้อยู่ในหูเรานะครับก็จะเห็นได้ว่าเสียงเมื่อกี้ค่อนข้างดังมากๆนะครับถ้าเพื่อนๆเผลอทำหล่นไว้ใต้โต๊ะหรืออะไรสักอย่างเปิดเสียงนี้ก็น่าจะหาได้ไม่ยากนะครับโดยผมว่าฟังก์ชันตามหาหูฟังโดยให้มันส่งเสียงก็เป็นอะไรที่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าตัวผมก็เคยทำหล่นในลักษณะนี้เพียงแต่ตอนนั้นไม่มีฟังก์ชันนี้ถ้ามีฟังก์ชันนี้มันก็คงจะหาหูฟังได้ไม่ยากผมเคยทำตัวเจ้า Soundpeace หล่นในห้องน้ำก็ใช้เวลาควานหาอยู่สักพักหนึ่งเพราะมันส่งเสียงไม่ได้ถ้าพูดถึงเรื่องการสวมใส่นะครับทั้ง2ตัวผมว่าใส่ได้ในหูอย่างสบายๆไม่ได้ต้องกังวลอะไรเรื่องความรำคาญนะครับแถมเท่าที่ใช้มามันก็ไม่เคยหลุดจากหูผมเลยนะครับโดยตัว Soundpeace T3 ผมใช้มา 2-3 ปีในขณะที่ Samsung Galaxy Buds Core ผมได้มีโอกาสใช้มาเป็นระยะเวลา2 สัปดาห์นะครับและฟังก์ชันต่างๆที่ผมพูดในคลิปก็เป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆหลังจากได้ใช้มา2 สัปดาห์ถ้าพูดถึงการใส่นอนนะครับแน่นอนว่าตัวแบบไม่มีก้านมันก็จะดีกว่าแต่ทั้ง2ตัวเวลาใส่นอนก็ไม่ได้ใส่สบายได้ 100% ทั้งคู่นะครับต้องบอกไว้ก่อนโดยก่อนหน้าที่ผมจะเลือกตัว Samsung Galaxy Buds Core ผมก็มีหลายๆยี่ห้อที่ผมเอามาพิจารณาร่วมด้วยโดยผมมองหาหูฟังที่มีขนาดเล็ก ANC-D ระยะการใช้ต่อครั้งนานพร้อมขนาดกล่องกระทัดรัดยี่ห้อแรกที่ผมสนใจก็คือ JLab J-Buds ตัวนี้มันจะเล็กมากๆเล็กกว่าตัวนี้อีกแต่ข้อเสียของมันคือมันไม่มี ANC ซึ่งเป็นโหมดที่ผมต้องการมากๆในชีวิตประจำวันเวลาผมไปกินอาหารกลางวันและผู้คนรอบข้างเสียงค่อนข้างดังตัวที่2คือหูฟังยี่ห้อ Soundcore หูฟังตัวนั้นค่อนข้างเล็กมากๆเล็กกว่าตัวนี้อีกแถมดูจะใส่นอนได้สบายแล้วก็หลับได้ 100% จริงๆแต่ตัวนั้นกล่องค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่มี ANC โหมดเหมือนกันเป็นอารมณ์หูฟังเพื่อการนอนใช้เพื่อฟังเพลงแนวผ่อนคลายเพื่อให้หลับง่ายโดยตัวกล่องของตัวนั้นก็จะค่อนข้างใหญ่ยากที่จะพกพาแถมราคาก็ดูขึ้นไปสูงมากๆเมื่อเทียบกับความต้องการในการใช้งานของผมอีกตัวหนึ่งก็เป็นหูฟัง Pixel จาก Google ตัวนั้นขนาดหูฟังดูจะค่อนข้างเล็กน่าจะใส่สบายแต่ข้อเสียก็คือกล่องมันดูจะใหญ่ไปน่าจะพกพาลำบากนิดนึงแถมราคาก็ยังดูไม่สมเหตุสมผลกับการใช้งานของผมเท่าไหร่นั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงเลือกหูฟังตัวนี้ Samsung Galaxy Buds Core หลังจากผมใช้มา2 สัปดาห์ผมก็ชอบตัวนี้มากๆทั้งเรื่องฟังก์ชันที่ผมคาดหวังไว้และฟังก์ชันที่ผมก็ไม่ได้คาดหวังแต่พอมีแล้วก็ขาดไม่ได้ผมขอพูดถึงข้อดีต่างๆของตัว Samsung Galaxy Buds Core ต่อนะครับโดย Samsung ตัวนี้เวลาที่คุณเปิด ANC ค้างไว้เวลาคุณปิดหูฟังแล้วนำกลับมาใช้ใหม่โหมด ANC เดิมก็จะยังอยู่ไม่ต้องกดใหม่ซ้ำสองแตกต่างจากตัว Soundpeace T3 นะครับเมื่อคุณเปิดใหม่ทุกครั้งแล้วคุณอยากให้ ANC on คุณก็ต้องกด ANC ใหม่ทุกครั้งนอกจากนี้เวลาคุณเปลี่ยนโหมดตัว Soundpeace T3 มันจะส่งเสียงดังมันจะขึ้นมาว่า ANC on หรือว่ามันจะขึ้นโหมด Pass to มามันก็จะพูดเสียงดังขึ้นมาในขณะที่ตัว Samsung Galaxy Buds Core เนี่ยเวลาเรากดเปลี่ยนโหมดปุ๊บ
มันจะส่งเสียงแค่เบาๆเฉยๆทำให้มันไม่มีอะไรมากบสิ่งที่เราฟังอยู่ตอนนี้ผมพยายามหาเคสหูฟังที่มันไม่ได้เพิ่มไซส์ของหูฟังมากเพื่อเอามาคล้องกับสิ่งต่างๆเช่นหูเข็มขัดกางเกงถ้าเพื่อนๆมีตัวไหนแนะนำก็สามารถบอกมาได้เลยนะครับผมจะมาพูดถึงเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่เลือกหูฟังตัวท็อปของ Samsung 1คือหูฟังตัวท็อปมันยังมีก้านอยู่ส่วนตัวผมอยากได้แบบไม่มีก้านทำให้ผมสามารถใส่หูฟังนอนดูคอนเทนต์ได้อย่างสบายใจอีกอย่างหนึ่งโดยทั่วไปแล้วผมจะชอบฟังคอนเทนต์ใน YouTube เช่นการพูดคุยกันหรือว่าพอดแคสต์โดยที่ผมจะไม่ได้ฟังเพลงมากเท่าไหร่เพราะงั้นหูฟังระดับเสียงที่ดีในราคาที่คุ้มค่าก็เป็นอะไรที่เหมาะสมกับผมถ้าเพื่อนๆมีการใช้งานต่างๆเหมือนกับผมแนะนำหูฟังตัวนี้เลยครับ Samsung Galaxy Buds Core ก็หวังว่าเรื่องราวของผมจะทำให้เพื่อนๆตัดสินใจในการเลือกหูฟังตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือว่าประสบการณ์อะไรที่อยากแชร์ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับและก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าใครสนใจคลิปรีวิวสินค้าอื่นๆในช่องก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับบ๊ายบาย